สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับผมโพคลิปนะหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นแกลลอนครับเป็นแกลลอนพลาสติก4ลิตรนะครับเป็นแกลลอนเนื้อหนาจะนำตัวนี้กลับมาใช้งานภายในครัวเรือนกันครับด้วยตัวพลาสติกค่อนข้างหนาครับดีกว่าทิ้งไปครับตัวเนื้อพลาสติกค่อนข้างดีครับโอเคครับติดตามชมนะครับจากแกลลอน4ลิตรครับผมแกลลอนพลาสติกครับ